สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอบล็อกของ Life for Sound นะครับสำหรับวิดีโอบล็อกตอนนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของรูปแบบสัญญาณเสียงและก็รูปแบบการฟังซึ่งรูปแบบสัญญาณเสียงเนี่ยมีอยู่2รูปแบบด้วยกันนะครับแล้วเรามักจะสับสนกับรูปแบบการฟังรูปแบบสัญญาณเสียงมีคือ 1. Balance Signal 2. Unbalance Signal ส่วนรูปแบบการฟังนะครับมีแบบ1 Mono 2 คือ Stereo ฉะนั้นเรามาดูเรื่องของ Balance Signal กันก่อนบาลานซ์สัญญาณนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะเจอที่สายไมโครโฟนนะครับโดยคอนเนคเตอร์เนี่ยจะเป็นรูปแบบของแบบนี้ครับ XLR ตัวผู้กับตัวเมียมันจะมีขั้วทั้งหมด3ขั้วนะครับก็คือ1จะเป็นกราว2เป็นบวก3เป็นลบแบบนี้แล้วก็หัวสัญญาณอีกรูปแบบหนึ่งนะครับคือหัวสัญญาณแบบนี้และแบบนี้นี่แหละที่เรามักจะสับสนกับแบบนี้ซึ่งแบบนี้เรามักจะเรียกว่าสเตอริโอแบบนี้เรามักจะเรียกว่าโมโนแต่ถ้าเป็นเรื่องรูปแบบสัญญาณเสียงนะครับรูปแบบสัญญาณเสียงแบบเนี้ยเราเรียกมันว่าบาลานซ์นะครับส่วนจะเป็นบาลานซ์แบบไหนถ้าเกิดว่าเป็นเส้นเดี่ยวๆแบบนี้เห็นฝั่งนี้ไหมครับมันเป็นหัว XLR และฝั่งนี้เป็นหัวที่เราเรียกว่า TRS ซึ่งเรามักจะเรียกมันว่าหัวสเตอริโอถ้าเป็นเส้นแบบนี้นะครับสายสัญญาณเส้นนี้มันคือสายสัญญาณที่เป็นสัญญาณเสียงโมโนแบบบาลานซ์ส่วนรูปแบบสัญญาณเสียงแบบนี้นะครับเราเรียกมันว่าสัญญาณเสียงโมโนแบบอันบาลานซ์เพราะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็นหัว TS นะครับซึ่งมันมีแค่สัญญาณ1เส้นกับกราวเท่านั้นนะครับฉะนั้นตัวบาลานซ์อันบาลานซ์เนี่ยการเดินสายสัญญาณนะครับบาลานซ์จะเดินได้ไกลกว่าอันบาลานซ์อันบาลานซ์เนี่ยเดินได้ไกลเต็มที่ก็คือ10 เมตรถ้าเกินกว่านี้จะเกิดการลอสของสัญญาณแล้วก็จะมีเสียงจีเสียงฮัมตามมาส่วนบาลานซ์สัญญาณเนี่ยจะไม่มีเสียงจีเสียงฮัมเพราะว่าสัญญาณมันมี2เส้นแล้วน้อยเนี่ยมันจะปนไปกับสายสัญญาณเนี่ยทั้ง2ขั้วแล้วพอเรากลับขั้วปุ๊บน้อยจากที่มันเป็นขั้วเดียวกันมันก็จะกลับขั้วกันขั้วสัญญาณมันตรงข้ามกันเนี่ยสัญญาณเสียงจะเงียบซึ่งตอนแรกสัญญาณเสียงที่เป็นขั้วบวกขั้วลบที่เป็นของสัญญาณนะครับมันเป็นสัญญาณตรงข้ามกันพอเข้าวงจรปุ๊บพอกลับขั้วปั๊บมันก็จะเป็นสัญญาณเดียวกันมันก็จะดังขึ้นอีก6 dB ส่วนน้อยเนี่ยมันจะปนไปกับขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบซึ่งตอนแรกเป็นขั้วเดียวกันพอมันกลับขั้วปุ๊บมันอยู่ตรงข้ามน้อยมันเลยโดน cancellation มันเลยไม่มีเสียงสัญญาณรบกวนออกมาถ้าเกิดว่าเราอยากให้ปัญหาเสียงจีเสียงฮัมหมดไปเนี่ยเราต้องเดินสายสัญญาณที่เป็นรูปแบบของ balance signal ส่วนรูปแบบการฟังนะครับรูปแบบการฟังเนี่ยถ้าเราเป็นสัญญาณแบบนี้นี่คือหัวสเตอริโอนะครับเพราะว่าเราจะไปต่อกับคอมพิวเตอร์หรือมือถือแล้วก็2ฝั่งแยกเป็น2หัวแบบนี้เราเรียกว่าสัญญาณเสียงสเตอริโอแบบอันบาลานซ์นะครับถ้าเราอยากทำสัญญาณเสียงสเตอริโอให้เป็นบาลานซ์เราทำไงก็คือเราต้องใช้สายสัญญาณแบบนี้ครับเดินมา2เส้นแบบนี้เดิน2เส้นเราก็ได้สัญญาณเสียงที่เป็นสเตอริโอแบบบาลานซ์สัญญาณซึ่งเรื่องนี้มักจะสับสนกันมากสังเกตช่องเสียบสัญญาณที่มิกเซอร์หรือเปล่าครับที่เป็นช่องโฟนเนี่ยถ้าเป็นอนาล็อกมิกเซอร์สมัยก่อนที่ผมเคยเจอนะครับคือทุกคนเนี่ยมักจะคิดว่าสัญญาณช่องโฟนเนี่ยเป็นสัญญาณโมโนเลยเอาสายสัญญาณแบบนี้มาใช้งานแล้วพอเดินออกไปจากมิกเซอร์ไปที่ power amp เนี่ยแล้วมันเดินไกลมากมันเลยเกิดเสียง G ออกที่มอนิเตอร์ประจำหรือว่าออกที่ PA นะครับให้แนะนำว่าช่องโฟนโดยส่วนใหญ่แล้วจากอุปกรณ์ของระบบมิกเซอร์เนี่ยมันเป็นช่องที่เป็นแบบบาลานซ์นะครับให้เราใช้โฟนแบบนี้นะครับแต่เวลาเราไปซื้อเนี่ยเราอย่าบอกว่าหัวโฟนบาลานซ์นะให้เราบอกว่าหัวสเตอริโอเหมือนเดิมนั่นแหละไม่งั้นคนขายเขาจะสับสนครับใครที่ต้องการแปลงสัญญาณเสียงนะครับในระบบ Professional เนี่ยเราใช้แบบบาลานซ์สัญญาณทั้งหมดซึ่งถ้าเกิดว่าสัญญาณเสียงมาเป็นแบบนี้1เส้นซึ่งเราเลี่ยงไม่ได้ที่เราต้องแปลงสัญญาณเสียงเราต้องใช้ตัวนี่ครับ DI box เพื่อแปลงสัญญาณจากอันบาลานซ์ให้เป็นบาลานซ์แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการแปลงสัญญาณคอมพิวเตอร์เวลาเราเล่นคาราโอเกะนะครับสัญญาณเสียงออกมาแบบนี้แล้วปลายทางเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับถ้าเกิดเดินไกลเกิน10 เมตรใช้ DI เสียบอย่างนี้เข้าไปนะครับแล้วสัญญาณที่เอาพุทออกมาให้เราใช้สัญญาณแบบนี้ครับ XLR ถูกไหมครับเสียบเข้าไปแบบนี้แล้วปลายทางไปเข้าช่องโฟนที่มิกเซอร์ถ้าเป็นอนาล็อกมิกเซอร์ตัวเล็กๆนะครับให้ใช้หัวแบบนี้ครับเสียบเข้าไปเลยครับ2ช่องหรือว่าบางทีช่องเดียวมันเป็นแบบสเตอริโอก็เสียบเข้าไปแบบนี้เลยก็ได้นะครับในกรณีที่เราเดินสายไกลๆเราต้องใช้ DI box เท่านั้นเพื่อแปลงสัญญาณสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
คลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรก็คอยติดตามกันต่อไปอย่าลืมฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ